เพื่อนๆจำได้ไหมคะครั้งที่แล้วเราทำแหนมหนังหมูกันวันนี้เราจะเอาแหนมหนังหมูที่หมักได้ที่แล้วมาทำอาหารเมนูง่ายๆก็คือหลนแหนมค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูวิธีการทำแหนมหนังหมูสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ค่ะดูวิดีโอได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะมีวิธีการทำง่ายๆทำติดตู้เย็นไว้ก็ดีนะคะสามารถนำไปดัดแปลงทำอาหารได้อีกหลายเมนูเลยค่ะอย่างวันนี้ที่เราจะชวนเพื่อนๆมาทำก็คือหลนแหนมค่ะอันนี้คือเป็นแหนมหนังหมูที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อหยุดความเปรี้ยวค่ะเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งไปทำหลนแหนมนะคะใช้ประมาณ300 กรัมค่ะเพื่อนๆท่านไหนไม่มีเวลาทำสามารถสั่งเราได้นะคะเรามีสินค้าเป็นแหนมหนังหมูและแหนมหมูเราจะส่งสินค้าทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะที่เพื่อนๆเห็นนี้คือแหนมหนังหมูนะคะก็จะมีหนังหมูเยอะหน่อยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆสั่งเป็นแหนมหมูปริมาณเนื้อหมูก็จะเยอะกว่านี้ค่ะที่เราทำส่งจะเป็นแหนมหมูกับแหนมหนังหมูฉบับโฮมเมดนะคะจะปลอดภัยไร้สารเสริม100%เลยค่ะเพื่อนๆดูค่ะแหนมเราเนื้อจะแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กลงหน่อยนะคะจริงๆแล้วการทำหลนแหนมเป็นวิธีการทำที่ง่ายมากเลยนะคะแต่บางท่านคิดว่ามันจะทำยากดูคลิปนี้จบแล้วก็สามารถทำกินเองได้เลยค่ะหลังจากที่เราหั่นแหนมได้ชิ้นเล็กๆแล้วนะคะเราก็นำกระทะขึ้นตั้งเตาเลยค่ะใส่กะทิลงไป250 กรัมค่ะตามด้วยแหนมที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นะคะ300 กรัมใส่ตามลงไปได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้กะทิเดือดแล้วก็เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะเราจะใช้ไฟกลางในการทำหลนแหนมนะคะใส่เนื้อหมูบดลงไป150 กรัมค่ะคนส่วนผสมเนื้อหมูบดกับแหนมให้เข้ากันเลยค่ะแค่นี้ในครัวเราก็หอมฟุ้งไปทั่วเลยค่ะทีนี้เรามาปรุงรสชาติกันค่ะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บจริงๆแล้วใส่ประมาณ1 ช้อนครึ่งนะคะแต่ช่วงนี้ลดความหวานลงนิดนึงค่ะเราจะใส่ไปแค่1 ช้อนตามด้วยน้ำปลาค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเราจะไม่ปรุงเยอะนะคะเพราะว่าในแหนมมันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้วค่ะจะมีความเค็มและมีความเปรี้ยวในตัวอยู่แล้วค่ะการทำหลนแหนมก็เลยไม่ต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบแบบรสจัดก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะรวมทั้งกะปิก็สามารถใส่เพิ่มเติมไปได้เลยค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นพวกพริกชี้ฟ้าเป็นตะไคร้ซอยค่ะพริกชี้ฟ้าเราก็จะใช้ทั้งสีเขียวสีแดงหรือว่าสีส้มก็ได้นะคะและหอมแดงซอยค่ะหอมแดงซอยนี่สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะคะใส่ผักทั้งหมดลงในหลนแหนมเลยค่ะเราจะใช้เวลาเคี่ยวสักพักให้หอมแดงของเราเป็นสีใสก่อนนะคะที่บ้านอยากได้ความเผ็ดค่ะก็เลยเพิ่มเติมพริกจินดาแดงลงไปเพื่อเพิ่มสีสันด้วยนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลนแหนมของเราใครมีแหนมติดตู้เย็นลองทำเมนูนี้ดูนะคะรับรองเลยค่ะว่าต้องเป็นเมนูโปรดของครอบครัวคุณแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเมนูดีๆแบบนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเราปักหมุดวิดีโอคลิปทำแหนมหนังหมูไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะจิ้มดูได้เลยค่ะอร่อย